เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงทำงานกันสัปดาห์ละ5วันคือจันทร์ถึงศุกร์หยุดในวันเสาร์อาทิตย์เริ่มงาน9โมงเช้าเลิกงาน5โมงเย็นประมาณสัปดาห์ละ40ชั่วโมงใครกันที่เป็นคนกำหนดสิ่งนี้ให้เราแล้วถ้าเราทำงานหนักกว่านี้ผิดกฎหมายหรือเปล่ามาครับอับดุลเททูบจะพาไปหาคำตอบถึงที่มาของชั่วโมงทำงานในเชิงประวัติศาสตร์และแนวโน้มของการทำงานในอนาคตที่ไม่ได้ให้ความหมายกับการใช้เวลาในที่ทำงานกันอีกต่อไปตลอดจนความสำคัญของความสมดุลระหว่างการทำงานกับชีวิตส่วนตัวไปติดตามกันครับสิ่งที่น่าจะพออ้างอิงได้ถึงการมีวันหยุดของมนุษย์ก็คือวันสะบาโตที่ปรากฏในพระคัมภีร์ของคริสตศาสนาที่ระบุว่าพระเจ้าทรงใช้เวลาไป6วันในการสรรสร้างสิ่งต่างๆบนโลกจากนั้นจึงทรงหยุดพักผ่อน1วันในวันที่7แม้จะมีการถกเถียงกันว่าวันสะบาโตแท้จริงแล้วเป็นวันเสาร์แต่ต่อมาเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์ด้วยเพราะพระเยซูฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันอาทิตย์หลังจากสิ้นพระชนม์ไป3วันแต่โดยหลักการแล้วก็คือควรมีวันหยุด1วันในสัปดาห์และเพื่อให้เป็นวันบริสุทธิ์วันสะบาโตจึงเป็นวันที่มนุษย์จะมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมนมัสการถวายเกียรติแด่พระผู้เป็นเจ้าที่โบสถ์หรือศาสนสถานก่อนหน้าการปฏิวัติอุตสาหกรรมภาคการผลิตเช่นการเกษตรเหมืองแร่หรือการเดินทางมักใช้แรงงานคนเป็นหลักแต่เมื่อมีการคิดค้นและเริ่มมีการนำเครื่องจักรไอน้ำมาใช้ในช่วงศตวรรษที่18ในยุโรปมีการพัฒนานวัตกรรมต่างๆที่ตามมาอย่างต่อเนื่องทำให้วิถีชีวิตและการทำงานของผู้คนเปลี่ยนไปผู้คนเริ่มอพยพเข้ามาหางานทำในเมืองมีการผลิตในรูปแบบของโรงงานที่คาดหวังผลผลิตในจำนวนมากในช่วงศตวรรษที่19สหรัฐเกิดสงครามกลางเมืองและนำไปสู่การเลิกทาสชาวอเมริกันต้องเดินหน้าเข้าสู่โรงงานเพื่อทำงาน70ชั่วโมงต่อสัปดาห์และอาจต้องทำงานทุกวันการทำงานวันละ12ชั่วโมงถือเป็นเรื่องปกติถูกนายจ้างกดขี่ในหลายรัฐของสหรัฐแรงงานเริ่มรับไม่ได้กับการทำงานที่หนักหน่วงมีการประท้วงหยุดทำงานจนเกิดเป็นที่มาของวันแรงงานสากลหรือเมเดย์วันที่1พฤษภาคมปี1886เกิดจลาจลนัดหยุดงานประท้วงและพยายามเรียกร้องให้เหลือการทำงานเพียงวันละ8ชั่วโมงแต่ก็ไม่ได้รับการขานรับจากนายจ้างและเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่1แรงงานจำนวนมากถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารในขณะที่อุตสาหกรรมโลหะต้องเร่งเครื่องในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆทำให้ชั่วโมงทำงานพุ่งขึ้นไปถึง84ชั่วโมงต่อสัปดาห์หลังสงครามสิ้นสุดลงสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายเมื่อสหรัฐใช้ทรัพยากรไปกับการต่อสู้ในสนามรบอย่างหนักทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวเกิดภาวะที่เรียกว่า Great Depression หรือการถดถอยของเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี1929ตลาดเงินตลาดทุนเสียหายคนว่างงานจำนวนมากและต่อให้มีงานทำก็ได้รับค่าจ้างน้อยลงหลังจากเฮนรี่ฟอร์ดคิดค้นรถยนต์ยานพาหนะที่ปฏิวัติการเดินทางของผู้คนทั่วโลกเขาตั้งโรงงานที่เริ่มทยอยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มากขึ้นมีสายพานการผลิตที่ทำงานได้รวดเร็วและต้นทุนถูกลงแต่ก็ยังต้องพึ่งพาแรงงานคนในส่วนที่ต้องใช้แรงและต้องทำงานซ้ำๆแต่จ่ายเงินน้อยซึ่งไม่มีใครอยากทำส่งผลให้คนงานจำนวนมากลาออกเพื่อแก้ปัญหานี้ในปี 1926 โรงงานของ Ford Motor ที่ Long Beach แคลิฟอร์เนียจึงจัดระบบการทำงานเป็นกะโดยให้คนทำงาน8ชั่วโมงต่อวันและสัปดาห์ละ5วันได้หยุด2วันจ่ายค่าแรงที่$5ต่อวันโดยแรงงานต้องตั้งใจทำงานภายใต้การตรวจสอบอย่างเข้มงวดนี่กลายเป็นการกำหนดบรรทัดฐานของการทำงานใหม่สร้างแรงกระเพื่อมเป็นต้นแบบที่หลายบริษัทปฏิบัติตามเช่นเดียวกับบริษัท Kellogg Cereal ผู้ผลิตคอร์นเฟลกที่ช่วยแก้ปัญหาคนว่างงานสภาพเศรษฐกิจตกต่ำโดยการเปลี่ยนเป็นให้ทำงานกะละ6ชั่วโมงเพื่อให้คนมีงานทำมากขึ้นซึ่งในขั้นแรกก็ให้ค่าจ้างน้อยลงกว่าเดิมและเมื่อสถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็เพิ่มเงินค่าแรงให้มากขึ้นตามไปด้วย สหรัฐต้องผ่านการประท้วงของแรงงานและการถกเถียงทางการเมืองอยู่หลายปีและเปลี่ยนประธานาธิบดีไปหลายคนจนกระทั่งได้พระราชบัญญัติมาตรฐานแรงงานที่เป็นธรรมที่เป็นมาตรฐานใช้ปฏิบัติกันทั่วประเทศและได้รับการยอมรับในเวลาต่อมาในระดับสากลที่สำคัญคือแรงงานต้องได้รับการปฏิบัติที่เป็นธรรมจากนายจ้าง
ทำงานไม่เกิน40ชั่วโมงต่อสัปดาห์และถ้าเกินกว่านั้นต้องจ่ายค่าล่วงเวลาและห้ามไม่ให้ใช้แรงงานเด็กส่วนเรื่องของอัตราค่าจ้างและสวัสดิการเพื่อแรงงานเช่นการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมต่อมาในภายหลังข้อมูลจากองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO ระบุว่าชาติที่มีชั่วโมงทำงานมากที่สุดในโลกคือภูฏาน 54.5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์มากกว่าอันดับ2คือซูดานถึงเกือบ4ชั่วโมงรองลงมาเป็นอันดับ3คือเลโซโธสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกและ UAE หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตามลำดับน่าแปลกใจที่ประเทศที่ได้ชื่อว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของความสุขแต่กลับต้องทำงานหนักที่สุดในโลกเหตุผลที่ ILO ระบุไว้คือภูฏานมีประชากรน้อยและอยู่ในช่วงตอบรับวิทยาการใหม่ๆจากสากลมีการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานจำนวนมากทำให้ชาวภูฏานต้องทำงานหนักและที่สำคัญคือได้รับค่าจ้างในอัตราที่ต่ำจึงทำให้ยิ่งต้องเพิ่มจำนวนชั่วโมงทำงานมากขึ้นไปอีกส่วนถ้าเปรียบเทียบเฉพาะชาติสมาชิกอาเซียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อนบ้านเราชาติที่มีชั่วโมงทำงานมากที่สุดคือกัมพูชาที่ครองอันดับ12ของโลกและอันดับ1ของอาเซียน 45.9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์รองลงมาคือบรูไน 44.8 ชั่วโมงมาเลเซียและสิงคโปร์เท่ากันที่ 44.6 ชั่วโมงส่วนคนไทยทำงานเฉลี่ยที่ 41.6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์สูงเป็นอันดับ5ของอาเซียนและอันดับ59ของโลกสำหรับประเทศไทยแต่เดิมใช้ปฏิทินแบบจันทรคติคือข้างขึ้นข้างแรมตามการโคจรของดวงจันทร์เป็นหลักและด้วยความที่เป็นเมืองพุธจึงให้ความสำคัญกับวันพระอันได้แก่วันขึ้น8ค่ำขึ้น15ค่ำวันแรม8ค่ำและแรม15ค่ำเป็นวันหยุดเพื่อที่จะให้ราษฎรประชาชนทั่วไปเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์หรือหยุดในวันสำคัญตามประเพณีอื่นๆเช่นวันสงกรานต์ในส่วนของชั่วโมงทำงานนั้นไม่ได้มีแบบแผนที่ตายตัวหากเป็นข้าทาสบ่าวไพร่ในเรือนก็จะไม่มีการนับชั่วโมงทำงานสุดแต่เจ้านายจะเรียกใช้หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เปิดร้านเปิดแผงตามตลาดหรือเทศกาลส่วนการรับราชการก็ไม่ได้มีการนับเวลาในการทำงานเช่นกันและในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ได้เปลี่ยนมาใช้ปฏิทินตามแบบสากลที่มี365วัน12เดือนและในสมัยพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6มีการกำหนดให้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดตามแบบอย่างตะวันตกซึ่งการเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงชินกับการนับเดือนปีแบบจันทรคติและยังมีการทยอยประกาศวันหยุดราชการอย่างเป็นทางการตามมาอีกด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้ทัศนคติในการทำงานเริ่มเปลี่ยนตามการทำงานที่ต้องอุทิศตัวให้กับงานตอกบัตรเข้างานทำงานในองค์กรที่มั่นคงสวัสดิการดีมีความก้าวหน้าของตำแหน่งงานหรือมีเงินเดือนขึ้นทุกปีตามเจเนเรชันหรืออายุของคนทำงานเริ่มสั่นคลอนด้วยค่านิยมใหม่ๆอย่าง work life balance ที่ให้ความสำคัญกับชีวิตส่วนตัวและครอบครัวมากกว่าหรือเท่าๆกับการทำงานหรือการเกิดภาวะ burn out หมดไฟในการทำงานเมื่อรู้สึกว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปไม่ได้ผลตอบรับอย่างที่หวังในขณะที่นายจ้างก็รู้สึกว่าขาดแคลนแรงงานฝีมือดีที่มีความจงรักภักดีกับองค์กรจึงมีความพยายามที่จะมองหาทางเลือกของกฎกติกาใหม่ๆที่เป็นที่ยอมรับกันทั้งสองฝ่ายหนึ่งในนั้นคือการทำงาน4วันต่อสัปดาห์โดยที่ยังได้รับค่าจ้างเท่าเดิมมีหลายประเทศโดยเฉพาะในยุโรปเช่นไอซ์แลนด์และเบลเยียมออกเป็นกฎหมายให้หน่วยงานหรือบริษัทต่างๆสามารถเลือกนำไปปรับใช้ได้โดยก่อนหน้านี้มีการทดลองกันในหลายองค์กรอยู่หลายปีก่อนที่จะนำมาสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังสิ่งที่พบคือประสิทธิภาพการทำงานไม่ได้ลดลงแถมยังดีกว่าเดิมพนักงานมีความสุขความเครียดลดลงลาป่วยลดลงและมีบรรยากาศการทำงานผ่อนคลายหรือในช่วงโควิด -19 แพร่ระบาดทำให้หลายบริษัทใช้วิธี work from home 100% ซึ่งการทำงานในรูปแบบนี้ยังคงได้รับการยอมรับและปฏิบัติต่อเนื่องโดยเฉพาะลักษณะงานที่เป็นสากลมีการออกแบบการสื่อสารเชื่อมโยงที่มีประสิทธิภาพทำให้ที่ทำงานหลายที่มีความยืดหยุ่นไม่ต้องให้พนักงานเข้าออฟฟิศทุกวันหรือยังคง work from home ต่อไปได้คำว่า nomad หมายถึงคนร่อนเร่พเนจรไม่มีที่อยู่ชัดเจนซึ่งคำนี้นำมาใช้กับบริบทการทำงาน work from anywhere ทำงานจากที่ไหนก็ได้ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต
ทำให้เกิดดิจิทัลโนแมดที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการทำงานและใช้ชีวิตแบบพเนจรสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวหรือตั้งหลักแหล่งที่ใดในโลกก็ได้แต่ก็ยังคงทำงานออนไลน์หาเลี้ยงชีพได้โดยไม่จำเป็นต้องตอกบัตรเข้าออฟฟิศอาจเป็นได้ทั้งโปรแกรมเมอร์ที่ปรึกษาในด้านต่างๆคอนเทนต์ครีเอเตอร์คอมพิวเตอร์กราฟิกเป็นงานในฝันของคนรุ่นใหม่ได้รับความนิยมจากผู้ที่รักการเดินทางต้องการหาประสบการณ์และไอเดียใหม่ๆในต่างแดนแม้จะให้ความรู้สึกที่มีอิสระแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความรับผิดชอบที่จะต้องทำงานให้เสร็จตามกำหนดด้วยเช่นกันกระทรวงแรงงานกำหนดสิทธิการทำงานหลักๆดังนี้ลูกจ้างต้องทำงานไม่เกิน8ชั่วโมงต่อวันและไม่เกิน48ชั่วโมงต่อสัปดาห์ถ้างานอันตรายที่เสี่ยงต่อสุขภาพเช่นการทำงานในที่อับอากาศใช้เครื่องมือหรือสารเคมีอันตรายให้ทำงานไม่เกิน7ชั่วโมงต่อวัน42ต่อสัปดาห์และต้องมีเวลาพักไม่น้อยกว่าวันละ1ชั่วโมงลูกจ้างมีสิทธิได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำถ้าทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างและนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างเพิ่มตามจำนวนเวลาที่ทำหรือไม่น้อยกว่า1เท่าครึ่งของค่าจ้างส่วนวันหยุดอย่างน้อยสัปดาห์ละ1วันสามารถหยุดพักร้อนประจำปีได้เมื่อทำงานมาครบ1ปีโดยหยุดพักร้อนได้ปีละไม่น้อยกว่า6วันและยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับการจ้างงานอีกมากมายทั้งเรื่องของเงินชดเชยสิทธิต่างๆที่ลูกจ้างพึงได้รับซึ่งสามารถศึกษารายละเอียดได้จากประกาศของกระทรวงแรงงานและหากลูกจ้างรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถร้องเรียนกับกระทรวงได้ชาวอับดุลไททูบทำงานอะไรกันบ้างครับทำสัปดาห์ละกี่วันวันละกี่ชั่วโมงบอกเล่าปรับทุกข์แบ่งปันประสบการณ์กันได้ในความเห็นได้เลยนะครับส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ